โอ้ยหวานครับพี่น้องครับตอนนี้เสียงเริ่มสงบแล้วครับตอนนี้ผมกำลังสิตั้งห่านมิกนะครับผมส่วนหนาไปที่โอ้แปลกครับพี่น้องครับยูท้องฟ้าแบบแจ่มใสขึ้นมากเฉยๆนะครับท้องฟ้าแจ่มใสแบบว่าหายไปซื่อๆนะครับผมแปลกก็นั่นแหละกำลังมาสิถ่ายคลิปกับจังสี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่นใส่เครื่องเสียงอันรถแห่ของเพิ่นเนาะมันก็เลยแบบว่าถ่ายคลิปบ่ค่อยได้ผมก็เลยจักสิถ่ายอย่างไรพี่น้องเบิ่งทั้งที่บรรยากาศเป็นตะเบิงแห้งนะครับตอนนี้เวทีเพียบพร้อมเรียบร้อยจังหน่อยผมสิลองเครื่องเสียงนะครับอีกสักครู่ผมจะลองเครื่องว่าระบบเครื่องวันนี้พร้อมหรือยังก็น่าจะไม่มีปัญหาหรอกครับเรื่องเครื่องนึงอย่างคือชิวๆอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเครื่องเราอุบลสายซาวเราพร้อมอยู่แล้วนะครับพร้อมจวดนะครับมาแรงเพราะมันเสียงจวดเด้เราหมายว่าจวดจ้าดนะพร้อมซอดได้พี่น้องหมายว่าเสียงดีเพราะมันเสียงจวดจ้าดซอดบึ้มบั่มโมแมนเนี่ยเสียงดีเสียงจวดนะโอเคพี่น้องเดี๋ยวถ่ายให้เบิ้งครับเบื้องหลังบรรยากาศด้านหลังเวทีครับว่าแต่ละคนอยู่จังไหนนะครับตอนนี้นะครับหลังเวทีแซ่บบอแซ่บบอแซ่บจ้าบริการให้หยังคะมาเดิมอันนี้เขายังเขาเศร้าหรือเขาเที่ยงจ้าเขาเที่ยงนี่ไงเลยคือนางใส่คักแน่แถวเดี๋ยวบ้าตอบหิวโอ้ยนอวิธีครับพี่น้องเอ้ยคือมีเสียงเพลงเนาะแสกเนาะถึงลิขสิทธิ์อีกชนว่าผู้ขานี่เนาะตอนนี้กำลังเดือดจัดเซตนะครับน้องบิวตั้งของแล้วจัดเครื่องเป่ากำลังตั้งตอนนี้เรากำลังจะเช็คระบบเสียงนะครับผมพี่น้องครับวันนี้สตรีมไลฟ์โดยถึงนะครับน้องถึงชาแนลนะครับสวัสดีน้องถึงด้วยนะครับวันนี้น้องถึงชาแนลเป็นคนมาสตรีมไลฟ์ให้เรานะฮะเช็คสายดีนะเด้อเดี๋ยวเสียบสายรวมอีกก็ยังกันเมื่อไหร่ก็เบาจุนโอ้จมมาสั่นสายมันหลวมบ่อมันหลวมมันเท่าไงหมอมันอยู่ข้างกองที่นี่มันสะเทือนป่านนี้มันกระแตะแน่บ่แตะแน่เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวแล้วก็แตกกันนะแน่นใครอยู่แก่ท่านที่แน่กับโมหูเนาะบ่ได้อ่านคอมเมนต์พร้อมเมื่อนั้นฝนนี่บ่แน่นี่คือหน้าอาหารนะครับพี่น้องครับนี่หน้าเวทีเจ้าภาพมากเลยพี่น้องคุณเจ้าภาพตั้งกุ้งกันก่อนอะไรว่าตั้งโต๊ะเลยนะครับเจ้าภาพตอนนี้บรรยากาศปลอดโปร่งนะครับพี่น้องครับไม่น่าจะโดนฝนอาจจะโดนยุตวะก็เล่นไปสักพักก็คงจะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คงบนบี้หยังนะครับบนบี้หยังเลยสบายมากนะครับมาแล้วครับปล่อยเพลงมายังมาถามจานสันก่อนมันเป็นอะไรเครื่องคือน่านดังแท้เป็นยังไงสันรวมบ่ระบบสายครับนี่สิแหละครับพี่น้องเครื่องเสียงมันเคลื่อนง่ายดูระบบสายระบบหยังสีเฮากันอันนี้แน่นะครับพี่น้องมันอาจสิรวมจริงยังเขาก็ต้องขยับหานิดนึงนะครับเพราะสายมันรวมทางจอคือกันนะครับกับเด็กตัวสายตัวอย่างสายบ่หอดกับตัวสายบ่เหียนครับผมสายไฟบ่สายไฟครับมันบ่หอดวันนี้อ๋อมื้อนี้เอาสูตรมิกเลยสูตรสายครับประมาณ60 เมตรเรียบร้อยนะครับพี่น้องเจ้าภาพมาแล้วเนี่ยพวกเนี่ยเจ้าภาพสังสรรค์ก่อนเลยนะครับโอมเรื่องเอาล่างนี่ลงด้วยโอมตั้งถือเรืออยู่นี่ใกล้แล้วนะครับท่านเนี่ยใกล้จริงเลยนะครับพี่น้องครับนี่คือเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังนะคนเบื้องหลังน้องถึงนะครับนี่ก็ที่ภูบีนะพี่น้องนะครับนี่ก็ที่ภูบีเรานะครับ
อยากยืนเคียงกันแล้วบ่ถอยให้ดอกดังดังใจหวังที่รอคอยสิหาหน่อยหน่อยแต่ให้หานานๆเชื่อให้นานเท่าใจฝันที่พันตาลุ้นด้วยผลงานการแสดงให้ดูดี เมนพีครับเมนพีเลิกงานนะครับพี่น้องครับวันนี้โอ้ยกลัวสีเหลืองนะครับพี่น้องครับเริ่มตั้งแต่6 โมงแรกนะครับมาหยุดฝนตกอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งตอนนี้คือเลิกแล้วนะครับทั้งพื้นที่ทั้งเพิ่นกำลังเก็บสิ่งเก็บของเก็บซุ่มเศษกวาดเศษขยะนั่นแหละแล้วพี่น้องก็ตอนนี้ผมก็สิเก็บนะครับรอเก็บป้ายคือเก่านะครับคือรอป้ายแสงทองฟินแลนด์ลงมานะครับรอป้ายรอหยังลงนะครับเหนียวพี่น้องเขาจะเปลี่ยนเสียงมาเปียกตั้งแต่เริ่มแรกนะครับพอแดนพาฝนเก็บสิ่งเก็บของซอยทั้งไอ้สันทั้งไว้ที่ตอนนี้ผมก็รอสปายไฟอยู่ลงมานะครับแล้วค่อยจะกลับเพราะกลับที่หลังเพื่อนหลังๆมาคือต้องกลับเพราะว่าเขาล่อป้ายไฟนะครับจะกลับเลยเหมือนเดิมไม่ได้ก็คือล่อสักวันล่อผมก็ต้องล่อป้ายไฟก็คือโอ้โถได้หลายพี่น้องมือมันระยะเลยอันบอสเพิ่นมอบหน้าที่ให้เราแล้วเราก็ต้องทำนะครับถึงจะเหนื่อยไม่เหนื่อยก็ไม่เกี่ยวหน้าที่คือหน้าที่นะครับก็คือรอจนกว่าเพิ่นสิกดป้ายไฟลงมาให้แล้วค่อยจะกลับบ้านได้นะพี่น้องเนาะแต่สิได้พักก็มืออื่นเนาะที่14ก็จะสตรีมไล่แล้วนะครับพี่น้องครับอยู่ที่เดิมนะครับน่าจะเป็นที่ห้วยซันรีสอร์ทเก่านะครับก็คือไล่อยู่ตรงนั้นนะพี่น้องเนาะเอาละพี่น้องครับขอบคุณสำหรับการติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับมื้อนี้ก็วิ่งยังไลน์นะครับกสิไปพักผ่อนวันใจนะครับพี่น้องบรรยากาศก็โดยรวมกับประมาณนี้ละตอนนี้ก็เก็บสิ่งเก็บของเมื่อนะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับมื้ออื่นพอกันอีกครับพี่น้องครับสวัสดีครับ